ลึกแต่ไม่ลับกับคุณบากบั่นในวันนี้นะคะพูดถึงการถมทะเล 3,000 ไร่ที่ทำให้เป็นเรื่องร้อนๆในประเทศจะทำได้ไหมมันต้องศึกษาผลกระทบสิ่งที่จะตามมาที่เราตั้งคำถามถมเพื่อใครครับใครจ่ายและประเทศชาติได้อะไรค่ะใช่ครับเป็นโจทย์ใหญ่ที่เมื่อวันก่อนเราตั้งคำถามดังๆไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งดูแลเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมให้ประเทศไทยมีการลงทุนเกิดขึ้นและเป็นการลงทุนที่โฟกัสลงไปหลังจากที่ยักษ์ใหญ่ทางด้านปิโตรเคมีน้ำมันการขุดเจาะลงกลั่นสัญชาติอเมริกันนั่นคือ Exxon Mobil เข้าพบและเป็นการเดินต่อหลังจากอุปทูตรักษาการเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเข้าพบและขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยจากกระทรวงอุตสาหกรรมให้ถมทะเล 1,500 ไร่นำไปสร้างอะไรครับศูนย์ปิโตรเลียมเป็นโทษทีครับเป็นปิโตรเคมีคอลเซ็นเตอร์เป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่อยู่ที่นั่นพื้นที่ตรงนี้เขาว่ากันว่าเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องใหญ่ตั้งคำถามขึ้นมาดังๆว่าแล้วการถมทะเลเหล่านั้นน่ะประโยชน์พวกผลจะเกิดขึ้นกับใครนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราเล่าให้ฟังแจ็คพีวิลเลียมคนนี้รองประธานอาวุโส Exxon Mobil เข้าพบดร.สมคิดตั้งแต่ปี 61 มีนา 61แล้วก็ตอนนั้นเสนอผมจำได้นะครับติดตามข่าวนี้เองขอให้รัฐบาลสนับสนุนแนวทางของ Exxon Mobil ในการสร้างศูนย์กลางปิโตรเคมีที่บริเวณอ่าวอุดมขอสัก 600-700 ไร่เถอะนะครับหลังจากนั้นก็ตั้งทีมศึกษากันหายไปเริ่มมาใหม่เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมคุณปีเตอร์แฮมมอนด์เข้าพบคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคุณสุริยะก็ออกมาบอกว่าได้มอบให้กนอ.ไปทำการศึกษาเรื่องนี้และเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา เดือดเลยครับจากการถมทะเลที่แหลมฉบังกนอ.ชี้แจงบอกว่ายังไงกนอ.ชี้ว่ามีการศึกษานะคะเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องของการถมทะเลทีนี้แน่นอนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือต้องใช้เวลาในการศึกษากนอ.บอกว่าตั้งทีมศึกษาขึ้นมา6 เดือนเพื่อรองรับอะไรครับเพื่อรองรับการยกระดับและพัฒนาของภาคอุตสาหกรรมและไม่โฟกัสเฉพาะตัว Exxon Mobil แต่จะโฟกัสไปถึงอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วยพื้นที่บางส่วนรองรับ Exxon Mobil พื้นที่บางส่วนเปิดทางให้อุตสาหกรรม S-Curve ที่รัฐบาลกำลังมุ่งไปสู่เป้าหมายดึงนักลงทุนมาลงทุนที่นี่เรามาดูว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับนี่คือพื้นที่ที่จะมีการถมทะเลประเทศไทยในอ่าวตัวกอครับกลับไปพื้นที่ที่เราจะเห็นอ่าวไทยเป็นอ่าวรูปตัวกอคุณนึกออกไหมใช่ค่ะนี่คือพื้นที่ที่จะถมทะเลครับอยู่บริเวณไหนใกล้เคียงกับพื้นที่กลับไปดูให้คุณผู้ชมเห็นนี่กอไก่เห็นไหมครับอ่าวกอไก่เพราะฉะนั้นมันมีร่องมรสุมวิ่งผ่านอยู่พื้นที่ที่ถมทะเลอยู่ตรงนั้นครับไปดูใกล้ๆข้างเวิ้งข้างหน้านั่นคืออะไรเกาะสีชังค่ะอ่าวอุดมวิ่งเข้าเกาะสีชังนั้นประมาณ10 ถึง 12 กิโลเมตรครับเกาะสีชังเป็นแหล่งบังลมและเป็นแหล่งพักเรือและเป็นพื้นที่ที่มีปะการังอยู่ที่นั่นคอยดูแลปูปลากลางทะเลครับพื้นที่ที่จะถมนี่เขาโฟกัสเข้าไปบริเวณนี้ใกล้กับโรงกลั่นน้ำมันเอสโซเป็นบริษัทที่มาตั้งอยู่ในประเทศไทย130 ปีไปแล้วปัจจุบันถูกแปรสภาพมาเป็นบริษัทจำกัดมหาชนจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นยอดขายปีหนึ่ง200,000 กว่าล้านผู้ถือหุ้นใหญ่1 Exxon Mobil Corporation สัญชาติอเมริกันถือหุ้นใหญ่อยู่คนไทยถือครับกระทรวงการคลังก็ถือในนามซ่อนรูปกองทุนวายุพัก1วายุพัก2
คนของกระทรวงการคลังข้าราชการไปนั่งที่นั่นเป็นกรรมการในฐานะตัวแทนกระทรวงการคลังอยู่ร่วม2 คนคอยดูแลตรงนั้นอยู่ มาดูพื้นที่ตรงนั้นเขาว่ากันว่านี่ไม่ใช่คุณวิจารณ์นะครับ อันนี้คุณโสพลทองดีอยู่กระทรวงทรัพยากรปลัดวิจารณ์สิมาฉายาท่านเป็นปลัดกระทรวงนักข่าวไปถามบอกว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการถมทะเลกัน 3,000 ไร่ท่านบอกว่าตามกฎหมายถม300 ไร่เมื่อไหร่ต้องไปทำ EIA ต้องไปดูผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพย์มีหน้าที่ดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต้องไปดูว่าผลกระทบจากการถมทะเลจะเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านฉายภาพให้เป็นแบบนี้ครับทรัพยากรทางทะเลที่เกาะสีชังห่างออกไป10 กว่าเมตร10 กว่ากิโลเมตรตรงเป๊ะเลยมะ ค่ะ มีปะการังประมาณ271 ไร่นี่เฉพาะปะการังนะ ใช่ค่ะ แล้วก็บริเวณเกาะสีชังยายเท้าเนี่ยมี57 ไร่อะคุณบ้านที่เกาะขามใหญ่ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็มีถึง67 ไร่นะคะ ครับ เกาะท้ายตามื่นก็มีอีก77 ไร่แล้วมันก็ยังมีกระจายในพื้นที่กับบริเวณใกล้เคียงอีกประมาณ70 ไร่ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถมมันต้องศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรด้วยค่ะ นี่คือปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมคุณวิจารณ์สิมาฉายาแต่ไม่ใช่คนนี้นะคนนี้เป็นโฆษก ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเถอะ เอารูปขึ้นผิดครับเขาบอกว่ามันจะเกิดปัญหาแล้วทำไมเราต้องถมทะเลครับมาดูกันนะมาดูกันถมทะเล 3,000 ไร่มันจะทำเพื่อใครคำถามดังๆของสังคมถามไม่ใช่ถามผมนะครับถามไปถึงรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและผู้ขับเคลื่อนทางนโยบายนี้คุณสุริยะประกาศชัดตั้งทีมศึกษาได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ถ้าได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์เดินเสียประโยชน์มากกว่าได้ประโยชน์ถอยประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมด 513,115 ตารางกิโลเมตร ค่ะ Exxon Mobil เสนอเมื่อปี 61 ขอ 600-700 ไร่ ปี 62 ขอเพิ่มเป็น 1,000 ถึง 1,500 ไร่ เพื่อสร้างปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์แล้วที่เหลือที่จะสร้างอีกถมไป 3,000 ไร่เนี่ยจะไปรองรับใคร เขาว่ากันว่ามีคนรออยู่ครับ มีคนรออยู่ และรอนั้นคือใครรายแรกเชลจะถูกบีบให้ออกไปจากไหนครับ อยู่มานานแล้วครับอยู่ใจกลางเมืองที่ท่าเรือตูมขึ้นมาเมื่อไหร่คนท่าเรือปึ้งเลยครับคนสีลมสาทรยุ่งเลยครับเพ่นกันไม่ทันเลยจะถูกบีบให้ออกไปจากพื้นที่นี้ บีบเท่าไหร่เชลยังไม่ออกครับยังประจำการอยู่ที่นั่น แต่ย้ายสภาพกำลังบางส่วนออกไปคลังน้ำมันอยู่ ต่อมาไทยออยล์เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่กระทรวงอุตสาหกรรมอยากจะสนับสนุนและถ้าไปดูงบการเงินของไทยออยล์มีการขอมติไว้ ที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อยกระดับการผลิตของไทยออยล์ลงกลั่นและตัวที่กลั่นออกมามีสารอื่นๆประกอบขยายไปตั้งวงเงินไว้คุณรู้เท่าไหร่ แสนล้าน 120,000 กว่าล้าน ค่ะ นี่อยู่ที่นั้น ค่ะ และอุตสาหกรรมกลุ่มเป้าหมาย S-curve ตอบได้ว่าถมทะเลเพื่อใครจะอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วมันมีกลุ่มอื่นอีกไหมคุณผู้ชมถ้าตัวแม่ที่ขอใช้พื้นที่600-700 ไร่และขยายเป็นพันถึง 1,500 ไร่คุณผู้ชมคิดว่าตัวลูกที่จะเข้าไปเนี่ยแค่400 500 หรือ 1,000 เหรอไม่ใช่ครับเพราะเป็นองค์ประกอบ แสดงว่ามีกลุ่มอื่นๆที่เป็นเป้าหมายในการถมทะเล และไทยจำเป็นต้องถมทะเลหรือไม่ มันเติมเชื้อไฟหรือว่าหาเงินครับ นี่เป็นคำถามดังๆของสังคมที่ตอบโยงไปถามผู้สร้างนโยบาย Agenda Setting ขึ้นมา คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเขาถามดังๆคุณเติมเชื้อไฟให้มีกระแสเกิดขึ้น หรือรัฐบาลหรือกำลังหาเงินกันแน่นะครับผมไม่ได้ถามนะครับเขาถามไปดูถ้าถมทะเล 3,000 ไร่มันใช้เงินเท่าใด เฉพาะถมหินทรายอิฐปูนไม่เกี่ยวกับการลงทุนอื่นนะ เม็ดเงินที่ต้องลงทุนเนี่ยนี่ในอุตสาหกรรมเขาบอกมา
คือเอาแค่ให้มันมีแผ่นดินอยู่บนทะเลเนี่ย ใ ใช้แค่นี้นะคะ ครับ ลงทุนเฉลี่ยนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ที่ 16,500 ถึง 18,000 บาทต่อตารางวานะคะ 1 ไร่มี 400 ตารางวาผมท่องมาตั้งแต่เด็ก เอา 400 ไปคูณ 16,000 กับ 500 บาท หรือ 18,000 บาท จะตกไร่ละที่เป็นต้นทุนในการถม ค่ะ เท่าไหร่ครับ ไร่หนึ่ง ไร่เดียวนะคะ 6 ล้าน 5 หรือว่า6ล้าน 5 หรือว่า7ล้าน 2 ในช่วงระยะช่วงนี้ ถ้า 3,000 ไร่ล่ะ ก็คูณเข้าไปค่ะ คุณผู้ชมคะมันอยู่ที่1ล้าน2แสนกว่าตารางวาเนี่ยเท่ากับว่าค่าใช้จ่ายในการถมทะเลทั้งหมดนะคะ 19,800 ถึง 21,600 ล้านบาท ครับ ในอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าถ้าปิโตรเลียมหรือธุรกิจน้ำมันเขาเรียกธุรกิจขั้นต้น หรืออุตสาหกรรมขั้นต้นกับอุตสาหกรรมขั้นปลายครับ อันนี้เฉพาะถมทะเลเนี่ย 19,800 ถึง 21,000เนี่ย อันนี้ขั้นต้นนะ เขาเรียกอุตสาหกรรมขั้นต้นครับ ค่ะ วงเงินแค่นี้ไปดูอีกนะ ต่อค่ะ ไปดูอีก แล้วถ้าทำเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ถ้าทำเนี่ยจะทำยังไงกนอบอกชัด ว่ารูปแบบที่จะลงทุนเนี่ยจะลงทุนได้ 3 รูปแบบคุณวิลาสินีทำไงบ้าง กนอบอกว่ากนอเนี่ยคือลงทุนเองนะ 20,000 กว่าเนี่ยคุณบากบาน ครับ 20,000 กว่าเมื่อกี้ที่เรา เนี่ย บอกเนี่ยแล้วเปิดทางขายที่หรือว่าให้เช่า กนอจะเอาเงินจากไหนท่านผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรม ท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มันต้องตอบคำถามให้ได้ ต่อมา อันแบบที่2เนี่ยก็คือให้เอกชนลงทุนเอง เออ แล้วยังไงแล้วพื้นที่จะเป็นของใครอะไรยังไงต้องตอบคำถามให้ได้เหมือนกัน แบบที่ นะคะร่วมลงทุนกับเอกชนค่ะ โดยเราโน้ตไว้ให้คุณผู้ชม 3 ดอกจัน นี่ 3 ดอกจัน ผู้ว่านิคมบอกว่าจะทำ3แบบนี้ อ่า ผมก็เลยไปค้นดูในข้อกฎหมายของการใช้ที่ดินในทะเลและถมทะเล ค่ะ เขาไม่อนุญาตให้นายบากบั่นคุณวิลาสินี บริษัทเอ็กซอนโมบิลเขาไปถมทะเลง่ายๆหรอกครับ ต่อให้คุณมีที่อยู่ริมทะเล คุณไปถมไม่ได้ ผิดกฎหมายคุก นี่ไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวครับ ไม่ได้ไอนะคุณบากบัน กฎหมายระบุชัดว่าต้องให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ถมทะเลเอง ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอกชนเนี่ยจะจ่ายคุณจะไปคิดยังไงก็ทำ ค่ะ สมัยหนึ่งอธิบดีกรมที่ดิน ผมจำได้แม่น เพราะนั่งคุยด้วยตัวเอง คุณบุญเชิดคิดเห็นอธิบดีกรมที่ดิน ค่ะ บอกว่าถ้าถมทะเลเพื่อจะสร้างเมืองใหม่ให้เกิดขึ้นทำได้ทางเดียวครับ กรมที่ดินเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่สภา ตั้งเป็น SPV คืออะไรคุณบากบัน ตั้งเป็นเขาเรียกกิจการเฉพาะกิจพิเศษ ขึ้นมาเป็นองค์การเฉพาะกิจพิเศษขึ้นมา แล้วมาดูแลตรงนี้เป็นการเฉพาะให้อำนาจเป็นการเฉพาะ ค่ะ นะฮะ ต่อค่ะ ต่อไปครับไปดูแล้วนะครับ กลับไปที่เพจก่อนหน้านี้วงเงิน แล้วเขาถามว่าแล้วเขาถมกันยังไง นี่เขาพูดกันนะ ในธุรกิจอุตสาหกรรมกลับไปเพจก่อนอีกนะครับ จะได้เห็นการลงทุน เขาถามว่าแล้วผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นตกประโยชน์กับใคร ใครได้ใครเสีย หรือไอ้โมงนี่เขาตั้งคำถามกันดังๆ ผมมาพูดให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสังคมเขาพูดกันอย่างไร ในประเด็นเหล่านี้จากนโยบายของรัฐบาล เขาบอกกันว่าใครไม่รู้จะได้ประโยชน์สักคน แล้วได้ประโยชน์ยังไงนะเขาก็บอกว่ามาดูที่ตัวเลข มาดูที่ตัวเลขคุณผู้ชมเขาเห็นตัวเลขปุ๊บผมขออนุญาตมาคิดตัวเลขจากที่เขาบอกผม คุณบากบันเอา ผมขอเป็นคนโบราณอยู่นะครับ ยังใช้นี่ครับ เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข ค่ะ เขาบอกว่าถ้าค่าใช้จ่ายในการถมทะเล19,000เท่าไหร่นะคุณวิลาสินี 19,800 19,800 ค่ะ เอาคิดง่ายๆนะเขาคิดค่าดำเนินการกันแค่ 8% โอ้มีค่าดำเนินการด้วยค่ะ เท่าไหร่นะอีกที19,800 ค่ะคุณบากบัน 19,800 คิดค่าดำเนินการแค่ 8% คูณ 8%เปอร์เซ็นต์อยู่ไหนนะเนี่ยเท่ากับว่าจะมีค่าดำเนินการค่าจัดการ 1,584 ล้านบาทจากอุตสาหกรรมถมทะเลขั้นต้น
อันนี้เพียงแค่เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าดำเนินการในการประเมินค่าใช้จ่ายขั้นต่ำสุดแล้วนะ อันนี้คือขั้นต่ำสุด ขั้นต่ำสุดแล้ว ไอ้ค่าดำเนินการของเขาผมถามว่าค่าดำเนินการคืออะไรอ่ะ ค่ะ เขาบอกว่าแปลง่ายๆ ในวงการค้าที่ดินการถมทะเลการถมทรายเขาเรียกว่าค่าหัวคิวครับ 1,500 กว่าล้านเนี่ยคุณบัตรบอกตัวเลข เอาใหม่ ผิด เอาใหม่ถ้า 20,000สูงสุดนะ 20,000เท่าไหร่ 21600 คูณด้วย 5%นี่คิดน้อยมาก เอ๊ะทำไมคิดผิดคุณ 8% เอาใหม่ เมื่อกี้เราคิดกี่เปอร์เซ็นต์ 21,000 600 คูณด้วย 5%นะ 5%ค่ะ นี่คือขั้นต่ำนะคุณบัตร ก็ นะ 1,000 กว่าล้านได้ไปเนาะค่าดำเนินการ ค่ะ แต่ในทางธุรกิจเขาว่ากันว่าตัวเลขจะอยู่ตรงนี้ นี่เขาพูดขั้นต่ำ ค่ะคุณ ตัวเลข บัตร จริง ๆ เอาคิด ค่ะ เขาบอกว่าค่าดำเนินการสำหรับการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม มันจะตกนี้ 21,600 คูณด้วย ตอนนี้เขาบอกว่าสมัยเดิม 20% ปัจจุบันเอาแค่ 15% ตัวเลขกลมๆผมคูณได้ เลขคณิตคิดเร็ว 3,240 ล้านบาทครับเขาว่ากันว่าประมาณนั้น นี่คิดจากสิ่งเหล่านี้จากแค่ถมทะเล ค่ะ แล้วประเทศไทย อันนี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพรวม แล้วก็ให้ดูว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในค่าใช้จ่าย นอกจากค่าใช้จ่ายที่เราเห็น ครับ ค่าดำเนินการที่คุณบากบันบอกทีนี้มันก็ต้องตั้งคำถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีลักษณะของการใช้แบบนี้อยู่หรือเปล่า ผมย้ำตรงนี้นะครับ นี่คือเขาบอกออกมา ผมเชื่อว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านรู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามีค่าดำเนินการเหล่านี้ ค่ะ ผมเชื่อว่าท่านเป็นภาคธุรกิจท่านรู้ครับ แต่ว่าท่านจะเข้าไปมีส่วนร่วมไหมาผมไม่เชื่อครับ คนอย่างเสียสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสร้างสมิตมากับขนาดนี้ จะไปเห็นกับประโยชน์พวกผลสิ่งเหล่านี้ ผมคนหนึ่งละไม่เชื่อ ดิฉันก็ นะครั ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ดิฉันก็ไม่เชื่อ แล้วก่อนหน้านี้ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยไอ้ถม 3,000 ไร่เนี่ยนี่คือขั้นต้น 3,000 ไร่ ขั้นปลาย Exxon Mobil ขอ1,000 ถึง 1,500 ไร่ เขาจะลงทุน 300,000 ล้าน และคุณไปถม 3,000 ไร่ คุณคิดว่าการลงทุนมันจะแค่ 300,000 ล้านเหรอมันต้องทวีคูณล่ะครับ เห็นไหมฮะ ตัวทวีคูณนั่นคือการลงทุนที่รัฐมนตรีบอกว่าจะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องการจ้างงานเป็นหมื่นคน แล้วในอดีตมหากาพย์ในเรื่องการถมทะเลเนี่ยมันเคยมีไหมถมที่มันเคยมีไหมมาดูกัน เรื่องราวที่ร้อนชาอยู่ก่อนหน้านี้ที่เป็นความจำในความทรงจำของคนไทย คือถมทรายที่สุวรรณภูมิ ถมทรายตอนนั้นคนนี้เป็นบาปกรรมติดตราอยู่จนบาดป่านนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยนั้นผลักดันถมทรายที่สุวรรณภูมิก็ว่าต้องเอาทรายดี ปรากฏว่าไปเอาทรายมาร่วมกับทรายเป็ดทรายดินเป็ดผสมร่วนซุยเขาเลือกสองทางตอนนั้นหนึ่งคือตอกเสาเข็มสองถมทรายตัดสินใจคณะกรรมการเลือกถมทรายถมทรายทั้งหมดที่สุวรรณภูมิ 7,800 ล้านใครถมอิตาเลียนไทยกับพันธมิตรฮือฮากันจนบัดนี้ครับเพราะสุวรรณภูมิต่ำถมทะเลมีอีกครับในรัฐบาลนี่แหละนะตอนนี้โครงการถมทะเลที่มาบตาพุธระยะที่ 3มาบตาพุธจะลงทุนขนาดใหญ่เป็นโครงการท่าเรือมาบตาพุธ 55,400 ล้านบาทถมทะเล1,000 ไร่สร้างท่าเทียบเรือสินค้าเหลวก๊าซธรรมชาติตรงนั้นผ่านไปแล้วประมูลอยู่นะตกลงกันเรียบร้อยว่าใครได้นะครับนี่ที่หนึ่งต่อมาถมทะเลที่ไหนอีกครับแหลมฉบังแหลมฉบังท่าเรือใหญ่ตอนนี้เป็นระยะที่ 3เงินลงทุนทั้งหมด 155,834 ล้านบาทไปทำอะไรบ้างคุณวิราศินีครับ
ทำหลายอย่างค่ะท่าตู้เรือสินค้านะคะท่าเรือขนส่งรถยนต์ท่าเรือชายฝั่งนะคะ ครับ สถานีขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟระยะที่ 2 แล้วก็มีการปรับปรุงระบบในการรองรับปริมาณตู้สินค้า ให้ผ่านท่าทางรถไฟไปให้ได้ ครับ นี่ 4 ล้านตู้ต่อปีโดยใช้ระบบอัตโนมัติ พูดง่ายๆ คือปัจจุบันเนี่ยเขามีท่าเรือออกไปในทะเลแล้ว จะถมเพิ่มเติม ค่ะ นะครับในริมทะเลอีกที่ท่าเรือแหลมฉบัง สิ่งหนึ่งเมื่อคุณถมทะเลขุดทะเล คุณต้องขุดล่องน้ำไม่งั้นเรือผ่านไม่ได้ เรือผ่านล่องน้ำเนี่ยตรงนั้นน่ะกินน้ำลึก 15.5 เมตร กินน้ำลึกเรือคอนเทนเนอร์ ความลึกล่องของน้ำจะต้องตกไม่น้อยกว่า 17 เมตร เพื่อดูแลท้องเรือไม่ให้เขตข่วนแต่ว่ากันว่าร่องน้ำที่ในพื้นที่นั้นแหละครับคุณผู้ชม จะต้องมีการขุดล่องเพิ่มเติม เขาว่าเทคโนโลยีในการขุดปัจจุบันเปลี่ยนนะบางที่สร้างกำแพงกั้นน้ำก็ได้ ค่ะ แล้วดูดน้ำออกแล้วก็ถมทะเล อันนั้นเขาเรียกวิธีไดค์ ของเนเธอร์แลนด์ ของเนเธอร์แลนด์ใช้วิธีแบบนั้น 100 ปีละมีมา100 ปี อันนั้น ละ คือ แบบนี้ เขาทำได้ดีครับ ค่ะ สนามบินคริปโพนั่นแหละของเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำแบบนั้นแหละครับ ใช่ค่ะ ขุดไปในใต้ท้องมหาสมุทรนะครับนี่วิธีการที่แหลมฉบังเขาทำแบบนี้ สร้างเขื่อนล้อมพื้นที่ถมจัดการดินเลนขุดออกมาก่อน ค่ะแล้วก็ ขุดลอก ถมเข้าไป แล้วก็ถมเข้าไปนะครับนี่คือขุดลอกทางทะเลแล้วมีที่ไหนอีกครับ ที่ทำมีครับในต่างประเทศมีที่ไหน ให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่ไปรวบรวมข้อมูลมาว่าตกลงประเทศไหนที่เขามีการถมทะเลเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพื้นที่ของการถมทะเลเลยแล้วกัน อันดับหนึ่งเนี่ยคือจีนฮ่องกงมาเก๊านี่รวมอยู่ด้วยนะคะฮ่องกงก็ทำสนามบิน ครับ มาเก๊าเขาทำท่าเรือฮ่องกงนี่เขาก็กินพื้นที่เยอะเลยเพราะว่า อ่า ประชาชนเขาอัดแน่น ครับ เขาต้องการพื้นที่เยอะคำนวณมาให้คุณผู้ชมดูค่ะ ถมไปแล้วเนี่ยคุณบากบั่น7 ล้านกว่าไร่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นเจ้าแข่งการถมทะเลด้วยทางเทคนิคนะแล้วก็ความรู้ที่เขามีเขาถมไปประมาณ4 ล้าน370,000 กว่าไร่ ครับ ลองลงมาก็เป็นเกาหลีใต้บาห์เรนญี่ปุ่นสิงคโปร์นี่เขากำลังจะขยายพื้นที่เพิ่มอยู่ที่ 80,000 กว่าไร่ แล้วก็สุดท้ายคือบังคลาเทศอยู่ที่ 67,000 กว่าไร่ ในภูมิภาคนี้พี่ใหญ่ที่ถมมากที่สุดเป็นนักถมครับคือสิงคโปร์ครับ ค่ะ สิงคโปร์ถมทะเลเพราะพื้นที่เขามีอยู่อย่างจำกัดเขาต้องขยายพื้นที่ออกไป นี่ นี่สิงคโปร์ดูสิครับเนี่ยในเกาะเขาถมไปเรื่อยอะครับ ถมขนาดไหน ซ้ายบ้างขวาบ้าง ถมขนาดที่ต้องหาทรายจากต่างประเทศไปใช้ ใช่ เมืองไทยเคยมีธุรกิจรับดูดทรายขนทรายออกไปลาวเคยขนทรายไปขายให้สิงคโปร์กัมพูชาเคยขายให้กับสิงคโปร์ล่าสุดก็เป็นอินโดนีเซียก็ต้องออกประกาศห้าม เพราะมีการลักลอบดูดทรายไปขาย ใช่ค่ะ นะเห็นไหมฮะ ใช่ นี่ยังไปขายอยู่ แล้วประเทศไทยก่อนหน้านี้มีอีกครับมาโปรเจกต์ถมทะเลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่นะที่จะถมทะเลที่ศรีราชาอ่าวอุดม ค่ะ และเกิดคำถามว่าผลประโยชน์จริงๆเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นสมัยรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรทักษิณคิดยิ่งรักษณ์ทำเกิดขึ้นสมัยนั้นปี 54-55 ผมจำได้ คุณทักษิณขายนโยบายนโยบายหนึ่งที่ประกาศเป็นนโยบายของรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์และถึงขนาดที่ไปศึกษาข้อกฎหมาย เพื่อตั้ง SPV เกิดขึ้น คุณวิลาสินี ค่ะ เพื่อให้ SPV มาดูตรงเนี้ยคุณทักษิณเสนอนโยบาย ถมทะเลบริเวณปากน้ำยาวไปถึงสมุทรสาคร พื้นที่ 300,000 ไร่ คุณทักษิณบอกว่าต้นทุนตอนนั้น ต่อตารางวาแค่ 12,500 ตอนนี้ถ้าตัวเลขแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยจะตกประมาณ 16,000 ถึง 18,000 บาทต่อตารางวา จัดสรรเป็นที่สาธารณะ 200,000 ไร่ นี่ยุคคุณทักษิณพี่คิดให้น้องทำขายเอกชน100,000 ไร่ ไร่ละเท่าไหร่ 25 ถึง 28 ล้านบาท ต้นทุน 5 ถึง 6 ล้านบาท กำไรไร่ละ 20 ล้านบาท คุณทักษิณบอกว่าถ้าทำได้ เราจะนำเงินเข้าประเทศทั้งหมด 2 ล้านล้านบาท นี่เป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำและนำเงินนั้นมาวางผังเมืองของกรุงเทพมหานครใหม่ คุณผู้ชมดูนะ พื้นที่ 300,000 ไร่สมัยนั้น เท่ากับ 480 ตารางกิโลเมตร ขนาดเท่ากับภูเก็ตขนาดตอนนั้น พื้นที่ที่ภูเก็ตก็คือ 543 ตารางเมตร ขนาดที่จะถมตอนนั้น
ใหญ่เท่ากับ 2 ใน 3 ของสิงคโปร์สิงคโปร์มีพื้นที่ทั้งหมด 700 ตารางกิโลเมตร เรื่องนี้จุดพลุทางนโยบาย Agenda Setting โดยทักษิณคิดให้ยิ่งลักษณ์ทำคุณยิ่งสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ไหมตอนคุณยิ่งลักษณ์คุณ ค่ะ สุริยะไม่ได้อยู่ แต่แนวคิดนี้ยังคงอยู่ครับ นั่นคือการเอาที่ทางทะเลและถมเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมขั้นต้น ก่อนที่เราจะจบค่ะ อ่า คุณบากบั่นคะเราได้ประมวลให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปแล้วที่ฉันแถมท้ายนิดนึงแล้ว ครั กับ น เจ้าแห่งการถมที่คุณบากบั่นบอกคือสิงคโปร์เนี่ย อืม คือตอนนี้เนี่ยเขานำหน้าเราไปแล้วนะเขาถมเยอะก็จริง แต่เขากำลังมีปัญหาเกิดขึ้น ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาระดับน้ำในทะเลที่มันเพิ่มขึ้นทุกปี จากสภาวะโลกร้อน ตอนนี้หลังจากที่สิงคโปร์นั้นมีการถมทะเลกันไปแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขากำลังหาวิธีการเพื่อที่จะมาถมเพิ่ม เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมในพื้นที่ที่เขาถม เอาละสิยุ่งแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าน่าสนใจมากนะ ครั คะ บ เขามีค่าใช้จ่ายอีกเยอะที่จะต้องตามมาจากการถมทะเลด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวการถมทะเลจะยังไม่จบครับ ตอนนี้สมาคมโลกร้อนบอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญ แต่รัฐมนตรีบอกว่าให้ตั้งทีมศึกษา 6 เดือนข้างหน้า เราจะมาดูกันว่า โครงการถมทะเล 3,000 ไร่ เพื่อเอาที่ไปให้ Exxon Mobil ลงทุนด้านศูนย์เป็นคอมเพล็กซ์ปิโตรเคมีคอลในประเทศไทยนั้น จะเดินหน้าไปได้หรือไม่คอยติดตาม